เคยไหมคะที่คุณเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยแสงเต็มไปด้วยคำพูดสวยงามเกี่ยวกับจักรวาลเต็มไปด้วยคนที่พูดถึงพลังงานสูงยานการตื่นรู้และการเดินทางข้ามมิติแต่แปลกนะคะทำไมหัวใจคุณกลับรู้สึกเล็กลงทุกครั้งที่อยู่ตรงนั้นทั้งที่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้คิดจะแข่งขันกับใครไม่ได้อยากเก่งกว่าใครคุณแค่อยากเข้าใจตัวเองแค่อยากเติบโตในแบบของคุณเองแต่คุณกลับรู้สึกว่าคุณยังไม่พอที่จะเป็นแสงไม่พอที่จะตื่นไม่พอที่จะอยู่ตรงนั้นเลยด้วยซ้ำมันไม่ควรเป็นแบบนั้นเลยใช่ไหมคะเพราะเส้นทางจิตวิญญาณควรเป็นพื้นที่ที่ทำให้คนรู้สึกปลอดภัยควรเป็นที่ที่ทำให้คนกลับมารักตัวเองควรเป็นที่ที่ไม่มีใครถูกวัดคุณค่าจากการที่ว่าเห็นพลังงานได้ไหมหรือตื่นแล้วหรือยังแต่บางครั้งเรากลับได้ยินคำพูดแบบนี้แทนเช่นเธอยังไม่ตื่นพอเธอยังอยู่ในโลก3 มิติเธอยังไม่เข้าใจพลังงานแบบฉันเธอยังเชื่อมกับจักรวาลไม่ได้เท่าฉันประโยคเหล่านั้นไม่ใช่คำสอนแต่มันคือการตัดสินในคราบของแสงและนั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าเรายังไม่ตื่นอย่างแท้จริงเลยก็ได้การตื่นรู้ที่แท้จริงไม่ได้เสียงดังไม่จำเป็นต้องแสดงไม่ต้องประกาศไม่ต้องอวดใครบางครั้งมันเงียบมากเงียบจนไม่มีใครรู้แต่ถ้าใครที่อยู่ใกล้จะรู้สึกปลอดภัยเสมอวันนี้ The Key อยากจะชวนคุณมานั่งด้วยกันเงียบๆตรงนี้ไม่มีใครสอนใครไม่มีใครเหนือกว่าใครไม่มีบททดสอบไม่มีการเร่งให้ตื่นมีแค่หัวใจของมนุษย์ธรรมดาที่อยากจะเข้าใจกันและอยากเข้าใจตัวเองนั่นแหละค่ะคือแสงที่แท้จริงที่สุดการตื่นรู้ไม่ใช่การไต่ระดับไปเหนือหัวใจของใครไม่ใช่การแข่งขันว่าใครจะเห็นพลังงานก่อนใครจะถอดจิตได้ก่อนใครจะคุยกับจิตวิญญาณระดับสูงได้ก่อนไม่ใช่เรื่องของพลังงานสูงแค่ไหนเห็นอะไรได้มากกว่าหรือใกล้จักรวาลขนาดไหนมันไม่ใช่การสะสมใบประกาศของจักรวาลค่ะเหมือนกับว่าใครมียานมากกว่าใครเชื่อมกับดาวไหนใครเป็นสตาร์ซีดจากกาแล็กซี่อะไรแล้วจะมีคุณค่ากว่าคนอื่นเปล่าเลยค่ะการตื่นรู้ไม่ใช่เรื่องของระดับแต่มันคือความอ่อนโยนที่เราจะมีให้กับชีวิตเพราะต่อให้คุณบินได้ท่องจักรวาลได้ทุกมิติแต่ถ้าหัวใจยังไม่เข้าใจความเจ็บของใครบางคนมันอาจยังไม่ใช่การตื่นที่แท้จริงค่ะลองนึกภาพตามนะคะมีเด็กคนหนึ่งกำลังร้องไห้เพราะเขาทำแก้วแตกเขากลัวจะถูกดุเขาตัวสั่นเทาเขามองพื้นด้วยความผิดหวังในตัวเองคนที่ตื่นจริงเขาจะนั่งลงข้างๆเด็กคนนั้นเขาอาจไม่พูดเยอะไม่อธิบายเรื่องกฎแห่งกรรมไม่เทศนาเรื่องพลังงานเขาแค่ยื่นผ้าให้เด็กคนนั้นเช็ดน้ำตาแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะทุกคนเคยทำแก้วแตกกันทั้งนั้นนั่นแหละค่ะคือการตื่นรู้ในแบบที่เงียบที่สุดแต่งดงามที่สุดเพราะการตื่นรู้ไม่ได้ทำให้เราลอยห่างจากมนุษย์คนอื่นแต่มันทำให้เราใกล้หัวใจของเขามากขึ้นเข้าใจความเจ็บเข้าใจความหลงและยอมรับว่าทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่เคยหลงมาก่อนเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่สูงตระหง่านแต่มันไม่เคยโอ้อวดความสูงของมันเลยเพราะรากของมันยังคงอยู่ในดินมันยังคงรับฝนรับแดดเหมือนต้นไม้ทุกต้นและมันก็ให้ร่มเงาโดยไม่ถามว่าใครตื่นแล้วหรือยังบางคนมียานบางคนเห็นพลังงานดีค่ะนั่นคือของขวัญแต่ของขวัญเหล่านั้นไม่เคยทำให้หัวใจใครเหนือกว่าอีกคนหนึ่งการตื่นรู้ที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ข้อมูลจากจักรวาลค่ะแต่วัดกันที่เรามีพื้นที่ให้คนล้มเหลวได้ไหมเรามีสายตาแบบไหนให้คนที่ยังไม่รู้เรายังยิ้มให้คนที่หลงผิดได้ไหมโดยไม่ตัดสินเขาในใจเพราะบางทีคนที่พูดถึงจักรวาลน้อยที่สุดอาจจะเป็นคนที่อยู่กับจักรวาลในใจตัวเองได้มากที่สุดและบางทีคนที่เงียบที่สุดในวงสนทนาอาจกำลังฟังอย่างลึกซึ้งที่สุดเพื่อที่จะเข้าใจ
ไม่ใช่เพื่อจะตอบกลับคุณเคยไหมคะเดินเข้าไปในวงที่พูดแต่เรื่องจิตวิญญาณเรื่องยานเรื่องจักรวาลแต่แทนที่คุณจะรู้สึกได้รับพลังคุณกลับรู้สึกถูกทำให้เล็กลงเหมือนเราไม่ดีพอเพราะเราไม่เห็นภาพเหมือนเขาเราไม่ได้เชื่อมได้ลึกเท่าเขาเราไม่ได้ยินเสียงที่เขาอ้างว่าได้ยินแล้วคุณก็เริ่มสงสัยในตัวเองเริ่มตั้งคำถามว่าฉันยังไม่ตื่นใช่ไหมหรือว่าฉันยังอยู่ในโลก3 มิติแบบที่เขาว่าจริงๆมันไม่เป็นไรเลยนะคะอย่าตกใจถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นเพราะนั่นไม่ใช่ความผิดของคุณค่ะและที่สำคัญนั่นไม่ใช่คำตอบของการตื่นรู้เลยด้วยซ้ำเพราะการตื่นรู้ไม่ใช่การขยับขึ้นสูงแต่คือการขยับเข้าลึกลงไปในหัวใจของตัวเองจนกล้าที่จะไม่อวดกล้าที่จะไม่ต้องโชว์ว่าฉันรู้มากกว่านี้นะกล้าที่จะยอมรับว่าฉันก็ยังเป็นมนุษย์ที่กำลังเรียนรู้เหมือนกันลองนึกภาพง่ายๆนะคะคุณยืนอยู่บนภูเขาสูงมากๆเห็นวิวชัดทุกทิศทางแต่คนที่ยืนอยู่ข้างล่างกำลังร้องไห้คุณจะเลือกตะโกนลงไปว่าขึ้นมาสิบนนี้สว่างกว่าหรือคุณจะเดินลงไปหาเขานั่งลงข้างๆเขาแล้วพูดว่าฉันอยู่กับเธอตรงนี้นะไม่ต้องรีบขึ้นมาก็ได้แค่อยู่ตรงนี้เราก็มีแสงเหมือนกันนั่นแหละค่ะคือการตื่นรู้มันไม่ใช่การยกตัวขึ้นแต่คือการก้มลงด้วยหัวใจคือการยอมเห็นคนที่ยังหลงทางโดยไม่ดูถูกเขาเลยแม้แต่น้อยบางคนที่ตื่นจริงเขาไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าตื่นรู้ด้วยซ้ำเขาอาจไม่พูดถึงคลื่นความถี่ไม่เล่าเรื่องจักรวาลไม่บอกใครว่าเขาเห็นแสงแต่เขายิ้มให้กับแม่ค้าขายผลไม้ยื่นมือให้เด็กที่วิ่งหกล้มแล้วกอดเพื่อนที่ร้องไห้โดยไม่ถามเหตุผลเพราะเขาไม่ได้ใช้ยานในการมองเหนือใครแต่ใช้หัวใจในการอยู่เคียงข้างคนที่ตื่นรู้ไม่ใช่คนที่ถือไฟฉายแล้ววิ่งนำหน้าคนอื่นแต่คือคนที่ยื่นเทียนให้คนข้างๆแล้วพูดว่าไม่เป็นไรนะตะเกียงของเธอก็สวยเหมือนกันการตื่นไม่ใช่การหนีจากโลกมิติที่3ค่ะแต่มันคือการกล้ากลับมาอยู่กับมันอย่างเข้าใจอย่างอ่อนโยนและอย่างที่ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองดีกว่าใครวิเศษกว่าใครการรู้มากไม่เท่ากับการเข้าใจมากค่ะการเห็นแสงไม่ได้หมายความว่าจะมองเห็นหัวใจของคนได้ทุกดวงเพราะสุดท้ายแสงที่แท้ไม่ได้อยู่บนฟ้าแต่มันคือความเมตตาที่เรามีให้กันและกันแม้ในวันที่อีกคนยังไม่รู้ว่าแสงคืออะไรด้วยซ้ำเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งกันเป็นแสงค่ะแต่เราเกิดมาเพื่อเป็นมนุษย์ที่รักกันได้แม้ในวันที่เราเองก็ยังไม่สมบูรณ์แบบความเมตตาคือดวงตาของผู้ตื่นเวลาใครพูดว่าเขายังอยู่ในโลกมิติที่3อยู่เลยเขายังพลังงานต่ำยังต้องชำระอีกเยอะเขายังไม่เข้าใจอะไรเลยยังไม่เข้าใจระดับที่ฉันเข้าใจฟังดูเหมือนเป็นการอธิบายใช่ไหมคะแต่ลึกๆแล้วมันคือการแบ่งแยกที่แสนเบาบางเหมือนเส้นได้บางๆที่ค่อยๆกั้นระหว่างผู้ที่คิดว่าตื่นกับผู้ที่ถูกมองว่ายังหลับแต่การตื่นรู้ไม่เคยแบ่งใครแบบนั้นเลยค่ะทุกคนกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวเองทุกคนมีนาฬิกาชีวิตของตัวเองไม่มีใครช้าหรือเร็วกว่าใครเพราะจักรวาลไม่ได้เร่งใครและไม่ได้ให้เกียรติใครมากกว่ากันคนที่ตื่นจริงเขาจะรู้ว่าการตื่นไม่ใช่ใบประกาศเกียรติคุณไม่ใช่รางวัลของคนมียานไม่ใช่ของขวัญของคนปฏิบัติเก่งไม่ใช่สิ่งที่เรานำมาแขวนคอเพื่อบอกใครว่าฉันไปไกลกว่าเธอแต่มันคือผลลัพธ์คือสภาวะที่หัวใจเริ่มเข้าใจโลกอย่างไม่อยากผลักใครทิ้งไว้ข้างหลังคนที่ยังหลงคนที่ยังกลัวคนที่ยังทุกข์คนที่ยังเจ็บยังดราม่ายังติดกับความคิดลบไม่ได้แปลว่าเขาต่ำกว่าเขาไม่ได้เดินผิดเส้นทางเขาแค่กำลังเดินผ่านบทเรียนที่บางทีคุณเองก็เคยร้องไห้อยู่ในนั้นมาก่อน
เขาแค่กำลังเรียนรู้ผ่านบทเรียนที่คุณเคยผ่านมาแล้วและเมื่อคุณรู้ว่าคุณเคยผ่านห้องเรียนนั้นคุณจะไม่ดูถูกคนที่ยังนั่งอยู่ตรงนั้นแต่คุณจะรู้ว่าฉันเองก็เคยนั่งน้ำตาตกอยู่ตรงนั้นมาก่อนเหมือนกันคุณจะไม่รีบบอกให้เขาออกมาแต่คุณจะวางมือไว้บนหลังเขาแล้วบอกว่าไม่ต้องรีบลุกก็ได้นะฉันเข้าใจดีว่ามันเจ็บแค่ไหนเราเคยเชื่อผิดเราเคยหลงอีโก้เราเคยคิดว่าแสงคือเป้าหมายจนลืมว่าความมืดก็มีบทบาทเราเคยอยากให้คนอื่นตื่นเร็วๆทั้งที่ในใจเขายังบอบช้ำจนแทบยืนไม่ไหวเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ยังเดินไม่คล่องบางคนอาจมองว่าเขาพัฒนาการช้าแต่ในมุมของแม่เด็กคนนั้นกำลังเติบโตอย่างดีที่สุดในแบบของตัวเองเมตตาก็คือแบบนั้นค่ะคือการมองเห็นคนที่ยังเจ็บแล้วยังอยากอยู่เป็นเพื่อนเขาไม่ใช่เพื่อยื่นแสงให้แต่เพื่อจับมือไว้ในความมืดโดยไม่เร่งรีบให้เขาเดินเร็วขึ้นผู้ตื่นรู้คือผู้ที่มองด้วยเมตตาก่อนจะพูดด้วยปัญญาคือคนที่ใช้ใจฟังก่อนใช้คำสอนพูดคือคนที่ไม่ได้อยากให้ใครเห็นเหมือนฉันแต่แค่อยากให้ทุกคนปลอดภัยในแบบของตัวเองการตื่นรู้ไม่ใช่การรู้มากไม่ใช่การพูดได้ลึกไม่ใช่การท่องภาษาจักรวาลหรือแปลคลื่นพลังงานแต่มันคือการเห็นความเป็นมนุษย์ของอีกคนโดยไม่รีบตัดสินว่าคนนั้นยังไม่ตื่นผู้ที่ตื่นแล้วจะรู้ว่าคำว่าเขายังอยู่ในโลก3 มิติมันไม่ได้ทำให้ใครลุกขึ้นได้แต่คำว่าฉันเข้าใจเธอไม่เป็นไรหรอกอาจเป็นประโยคเดียวที่จะช่วยพยุงใครบางคนไม่ให้ล้มลงผู้ที่ตื่นแล้วจะไม่รีบสอนค่ะแต่จะรีบฟังจะไม่ยกตัวว่าเข้าใจมากกว่าแต่จะลดตัวลงมาเพื่อเข้าใจให้ลึกกว่าเดิมและเมื่อเรามีดวงตาแห่งเมตตาเราจะมองเห็นว่าทุกคนล้วนเป็นดวงดาวที่กำลังเดินทางบางดวงเปล่งแสงแล้วบางดวงยังอยู่ในเมฆหมอกแต่ทุกๆดวงมีแสงในแบบของตัวเองเสมอไม่มีใครอยู่ต่ำกว่าไม่มีใครพลังงานแย่กว่าทุกคนกำลังเรียนรู้ในห้องเรียนของชีวิตและผู้ที่ตื่นจริงจะไม่วิ่งหนีจากคนที่ยังเจ็บแต่จะหยุดรอยื่นมือและก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยนะเธอเดินไปในจังหวะของเธอได้เสมอนั่นแหละค่ะดวงตาของผู้ที่ตื่นจริงไม่ใช่ดวงตาที่มองจากที่สูงแต่คือดวงตาที่มองจากหัวใจดวงหนึ่งสู่หัวใจอีกดวงหนึ่งด้วยความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆอธิบายอีกเลยความถ่อมตนคือพลังงานที่สูงที่สุดค่ะเคยสังเกตไหมคะว่าต้นไม้ที่สูงใหญ่ที่สุดกลับก้มลงต่ำที่สุดเวลาออกผลต้นข้าวที่ออกรวงไม่ได้ชูคอขึ้นฟ้าแต่จะโน้มลงอย่างนอบน้อมเพราะยิ่งเติบโตเต็มที่ยิ่งรู้ว่าไม่ใช่ตัวเราที่สำคัญที่สุดแต่คือสิ่งที่เราจะให้ต่างหากในทางจิตวิญญาณก็คล้ายกันค่ะคนที่ตื่นแล้วจริงๆจะไม่ใช้พลังงานของตนเพื่อยืนยันว่าตัวเองอยู่สูงแต่จะค่อยๆก้าวลงมาพูดช้าลงฟังมากขึ้นพร้อมจะเข้าใจคนที่ยังไม่เข้าใจพร้อมจะถ่อมตนลงกับสิ่งที่ยังไม่รู้เพราะเขารู้ว่ายิ่งตื่นมากเท่าไหร่เรายิ่งเข้าใจว่าตัวเรานั้นเล็กมากๆเล็กพอจะเงียบฟังเสียงของคนที่เจ็บเล็กพอที่จะเข้าใจว่าเราก็ยังเป็นผู้ที่เรียนรู้เหมือนกันผู้ที่ตื่นแล้วไม่กลัวคำว่ายังไม่รู้ไม่กลัวคำว่าฉันผิดพลาดเพราะพลังของเขาไม่ได้อยู่ที่การดูถูกความไม่รู้แต่คือการสว่างพอที่จะยอมรับความไม่รู้ยิ่งสูงยิ่งไม่ต้องประกาศค่ะเพราะคนที่มีแสงในใจจริงๆจะไม่เดินถือโคมไฟเพื่อบอกว่าเธอดูฉันสิฉันมีแสงแต่เขาจะเดินไปในความมืดเงียบๆเพื่อส่องให้คนอื่นมองเห็นตัวเองและในทุกบทเรียนของความตื่นผู้ที่เดินทางจริงจะรู้ว่าความถ่อมตนไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือภาวะที่หยุดแข่งขันกับใครค
เขาไม่ต้องรีบไปไหนไม่ต้องรีบเข้าใจทั้งหมดไม่ต้องรีบเปลี่ยนใครเพราะเขารู้ว่าทุกอย่างกำลังเดินไปอย่างสมบูรณ์ในแบบของมันบางครั้งความเงียบของเขาอาจจะดูเหมือนไม่รู้แต่ในความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ลึกมากๆคำถามที่ไม่ใช่เพื่อจะเหนือกว่าแต่เพื่อเข้าใจเพื่อรักเพื่อยอมรับและเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความคิดที่ว่าเราต้องดีกว่าใครเหนือกว่าใครวิเศษกว่าใครเพราะเมื่อเราตื่นจริงเราจะไม่ถามว่าฉันอยู่ในระดับไหนแล้วแต่จะถามว่าวันนี้ฉันได้รักใครโดยไม่มีเงื่อนไขหรือยังความถ่อมตนคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะเพราะมันจะทำให้เราหยุดชี้นิ้วหยุดตัดสินหยุดแข่งว่าใครตื่นใครหลับและเริ่มเดินทางด้วยใจที่นุ่มที่สุดและนั่นแหละค่ะคือพลังสูงสุดที่แท้จริงมันไม่ใช่พลังงานที่ลอยฟ้าแต่มันคือพลังที่วางเท้าลงบนพื้นดินก้มมองมนุษย์ทุกคนด้วยหัวใจของเพื่อนร่วมทางอย่างแท้จริงคุณไม่ต้องมียานคุณไม่ต้องเห็นพลังงานไม่ต้องใช้แนวข้อความจากจักรวาลไม่ต้องรู้ว่าคุณเป็นสตาร์ซีดจากดาวไหนถึงจะเป็นคนที่ตื่นแล้วได้เพราะแท้จริงการตื่นรู้ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติเลยค่ะแต่มันคือการรักได้แม้กระทั่งในสิ่งธรรมดาบางครั้งคนที่ไม่รู้เรื่องคลื่นความถี่ไม่เข้าใจคำว่ามิติที่5ไม่เคยนั่งสมาธิแม้แต่ครั้งเดียวแต่เขารู้จักให้อภัยโดยไม่มีข้อแม้เขายอมฟังคนที่ไม่มีใครอยากฟังเขายื่นมือให้ในวันที่ใครสักคนคิดจะจบชีวิตเขาไม่พูดคำสวยหรูแต่ทำสิ่งเล็กๆด้วยใจที่ยิ่งใหญ่คนนั้นก็คือคนที่ตื่นแล้วเช่นกันในโลกที่ใครๆก็อยากจะวิเศษบางคนแค่ใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่มีหัวใจที่ว่างพอจะรับฟังคนอื่นโดยไม่ตัดสินนั่นอาจคือการปฏิบัติธรรมที่ลึกที่สุดแม้จะไม่มีคำว่าธรรมะเลยสักคำเพราะแสงสว่างที่แท้จริงไม่ได้เปล่งออกจากตาไม่ได้ออกมาจากเสียงแต่มันออกมาจากการกระทำเล็กๆจากความเมตตาที่ไม่ต้องอวดจากความเข้าใจที่ไม่ต้องอธิบายคนที่ตื่นแล้วจะไม่ถามว่าคุณมียานไหมแต่จะถามว่าคุณยังเจ็บอยู่หรือเปล่าเขาจะไม่บอกว่าจิตคุณยังอยู่มิติที่3แต่เขาจะพูดว่าไม่เป็นไรนะฉันอยู่ตรงนี้ไม่มีใครต้องพิเศษไม่มีใครต้องรู้ลึกไม่มีใครต้องเก่งถึงจะรักกันด้วยหัวใจได้และในความรักที่ไร้เงื่อนไขนั่นเองค่ะคือพลังงานสูงสุดที่แม้แต่จักรวาลยังต้องเงียบฟังดังนั้นถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าคุณเป็นใครไม่แน่ใจว่าเป็น Light Worker หรือ Star Seed ไหมไม่แน่ใจว่าตัวเองตื่นหรือยังขอให้คุณรู้ว่าคุณไม่ต้องเป็นอะไรเลยค่ะนอกจากความรักในแบบที่คุณเป็นแค่ยังเชื่อในความเมตตายังให้อภัยแม้ในวันที่ยากยังเดินต่อแม้ใจจะสั่นแค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการเป็นดวงไฟเล็กๆในโลกใบนี้เมื่อเราวางความเหนือกว่าลงเราจะพบความเท่าเทียมของจิตวิญญาณลองนึกภาพตามนะคะมีเทียนไขเล่มหนึ่งจุดไฟสว่างไสวมันไม่ได้แสงจ้าเหมือนสปอตไลท์ไม่ได้เรืองรองเหมือนพระจันทร์เต็มดวงแต่มันอุ่นมันนิ่งมันเงียบและมันพร้อมจะจุดให้เทียนเล่มอื่นโดยไม่เคยกลัวว่าแสงตัวเองจะน้อยลงเลยการตื่นรู้ที่แท้จริงไม่ใช่การปีนขึ้นไปสูงที่สุดแล้วตะโกนลงมาว่าฉันอยู่ตรงนี้แต่มันคือการกล้าย่อตัวลงกล้านั่งข้างๆคนที่ยังเจ็บกล้ารับฟังแม้แต่คนที่มองโลกต่างจากเราการวางความเหนือกว่าลงไม่ใช่การยอมแพ้ค่ะแต่มันคือการคืนอิสรภาพให้กับหัวใจตัวเองไม่ต้องเปรียบเทียบไม่ต้องเหนือกว่าไม่ต้องมีอะไรพิสูจน์อีกต่อไปเราไม่ได้เกิดมาเพื่อชนะกันในสนามจิตวิญญาณเราเกิดมาเพื่อกลับบ้านที่เราจำได้อีกครั้งว่าแท้จริงแล้วเราทุกคนเคยเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อนและบ้านนั้นไม่ได้อยู่บนดาวไหนแต่มันอยู่ในหัวใจของเราเองบ้านที่มีความเข้าใจบ้านที่มีความเมตตาบ้านที่มีความรักโดยไม่ต้องแสดงว่า
ตัวเองรู้เยอะกว่าเพราะสุดท้ายแล้วจิตวิญญาณไม่ได้ต้องการให้ใครมาเห็นว่าเราสูงแค่ไหนแต่มันแค่ต้องการให้ใครบางคนกล้าก้มลงมากอดเราในวันที่เราล้มและเมื่อคุณวางการอยากเป็นคนพิเศษคุณจะได้พบสิ่งพิเศษที่สุดนั่นก็คือความเท่าเทียมของดวงวิญญาณที่ไม่ต้องแข่งกันไม่ต้องเร่งกันแค่เดินข้างกันอย่างอ่อนโยนขอให้คุณรู้ว่าคุณไม่ต้องรีบตื่นค่ะและคุณไม่ต้องตื่นเหมือนใครด้วยคุณแค่ต้องรักให้ได้แม้ในวันที่ทุกอย่างดูมืดมนเพราะแสงของผู้ตื่นไม่ได้จ้ากว่าใครแต่มันอบอุ่นพอที่จะเปลี่ยนโลกได้ค่ะบางทีเราทุกคนอาจเคยหลงลืมเคยเดินเข้าไปในบทสนทนาที่ทำให้ตัวเองรู้สึกต่ำกว่าทั้งที่เราก็กำลังตามหาแสงเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่พอเพราะเราไม่มียานไม่เห็นพลังงานไม่ได้พูดกับจักรวาลเหมือนใครแต่วันนี้ขอให้คุณรู้ว่าการตื่นรู้ไม่ใช่การแข่งขันว่าใครเห็นไกลกว่าแต่มันคือการหันกลับมาเห็นหัวใจตัวเองอย่างอ่อนโยนที่สุดคุณไม่ต้องรีบคุณไม่ต้องเก่งคุณไม่ต้องเป็นไลท์เวิร์กเกอร์หรือสตาร์ซีดหรือชื่อเรียกใดๆก็ได้เพื่อที่จะมีคุณค่าในสายตาของจักรวาลเพราะแค่คุณรักได้แค่คุณเข้าใจได้แม้ในวันที่คุณเองยังไม่สมบูรณ์นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเส้นทางแห่งการตื่นรู้อย่าให้ใครมาวัดความตื่นรู้ของคุณด้วยภาษาด้วยภาพลักษณ์หรือคำศัพท์ที่คุณยังไม่คุ้นเพราะว่าหัวใจของคุณกำลังเติบโตในจังหวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณแล้วค่ะและเมื่อใดนะคะที่คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกไม่เข้าใจรู้สึกว่าโลกจิตวิญญาณทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวขอให้คุณกลับมาหายใจเบาๆกับตัวเองอีกครั้งแล้วก็จำไว้ว่าผู้ที่ตื่นจริงจะไม่ทำให้ใครรู้สึกหลับขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้มาเจอกันและนำเนื้อหานี้มาให้คุณได้เรียนรู้ในเวลาที่ใช่และก็เหมาะสมที่สุดด้วยรักและปรารถนาดีคลิปนี้ The Key ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ